สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ถ้ำจอมพลนะครับเช็ดแค่ทางลงน่ากลัวมากเดี๋ยวจะลงไปดูกันไม่มีสัญญาณ GPSบรรยากาศข้างในค่อนข้างน่ากลัวเนี่ยตั้งขาวบานเลยดำๆตั้งขาวทั้งนั้นเลยเนี่ยข้างในกว้างมากครับในที่สวยดีนะครับ
แต่ว่าพูดเบาๆนี่แบบกล้องไม่ทันอะโอ้สวยมากอะดูบรรยากาศข้างในเนี่ย